รถไฟแม่กลองเริ่มสร้างในปีพ.ศ. 2444 หรือ 2444 และตอนนี้กลายเป็นที่รู้จักในเรื่องเส้นทางผ่านตลาดรถไฟแม่กลองที่มีชื่อเรียกกันว่าตลาดร่มหุบมันเป็นอีกหนึ่งตลาดอาหารทะเลสดใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศและตั้งอยู่บนเส้นทางรถไฟแม่กลองเมื่อใดก็ตามที่รถไฟเข้ามาทางรถไฟและร้านค้าจะถูกย้ายกลับจากทางรถไฟเพื่อแทนที่เมื่อรถไฟผ่านไป3 นาทีแน่นๆทุกตัวครับตัวหนึ่งประมาณขีดกว่าใหญ่ๆ2 ขีดครับพี่เลือกได้ใหญ่ในขีดเราไม่รู้ชิ้นก็ตัวไหนจ้าพี่ชี้เลยนิดนึงนะครับจานนิดเดียวไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมันจะเผ็ดหน่อยนะครับนิดหน่อยพอเดี๋ยวค่ะข้าวเหนียวWhat did I don't know is the name the English is the Thailand saying อัลลัวอันนี้อะไรนะอันนี้วุ้นกรอบอันนี้วุ้นมะตูมอันนี้กะละแมเดี๋ยวไอ้บ้าเดี๋ยวกะละแมมันก็จะใช้ตัวมีมันเรียกเป็นตอนไหนไม่ฟังลองก็คืออันนี้กีบลำดวนแล้วนะ This is smell good the เป็นคุกกี้อ่ะค่ะเส้น the cookieขอบคุณค่ะ
มืดไหมเนี่ยอะไรจ๊ะได้ยินแล้ว นี่คือเรื่องราวสำหรับวันนี้นะคะ ที่ตลาดล่มหุบแม่กลองสมุทรสาครแต่ก่อนที่จะจากไปนะคะ อยากแนะนำอาหารทะเลทอดกรอบอะค่ะซึ่งมันจะเป็นรสเข็นนะคะ คือมันทอดได้แบบว่ากรอบนอกแล้วมันนุ่มใน แล้วพอได้จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่รสชาติมันจัดจ้านนะคะคือบอกได้คำเดียวว่ามันสุดยอดอะค่ะอยากแนะนำค่ะ ถ้าได้มาแนะนำนะคะ